คนนั้นคนนี้ชอบเนี่ยใช่ทำไมพี่เมฆถึงไม่พูดเรื่องความรักกับแม่เลยหรือเขาชอบผู้ชายผมเนี่ยนะใช่หรอสวัสดีค่ะอยู่ในช่องของมุกอีกแล้วนะคะกับมุกวันละนิดค่ะวันนี้ไม่ได้มาทำความรู้จักกับมุกคนเดียวก็มาทำความรู้จักกับสาวสวยคนนี้ด้วยสวัสดีค่ะคุณแม่ค่ะคุณแม่อมราแล้วก็พี่เมฆค่ะสวัสดีครับวันนี้เราจะมาเล่นเกมกันค่ะเกมชื่อว่าที่สุดของแม่กติกาก็คือจะมีที่สุดในแต่ละด้านอย่างเช่นแบบที่เกลียดที่สุดใครดื้อที่สุดอะไรพวกนี้คนที่จะเลือกตอบก็คือแม่แล้วเราก็จะเป็นคนที่ตอบเหมือนกันซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่ตอบตรงกับแม่เยอะที่สุดเพราะนั้นก็คือผู้ชนะส่วนคนแพ้ก็จะต้องเลี้ยงข้าวเราจะทำให้แม่แพ้มั้ยทำยังไงให้แม่แพ้ข้าวแพ้คือน้ำหนักตัวที่ออกมาแล้วมุกเป็นเด็กผู้หญิงพี่เมฆเป็นเด็กผู้ชายแต่แม่เล่าตลอดว่ามุกอะน้ำหนักเยอะกว่าออกมาก็ร้องเสียงดังมากมุกก็เลยคิดว่าตอนอยู่ข้างในก็น่าจะวุ่นวายเหมือนกันแม่เฉลยแม่ไม่เคยแพ้ท้องเลยทั้งคู่ดีมากแต่ว่าสำหรับมุกเนี่ยถ้าเทียบแล้วเป็นเด็กผู้หญิงลูกอาจจะจำผิดน้ำหนักกับความส่วนสูงเท่ากับพี่เมฆเป๊ะเลยเท่ากันซึ่งจริงๆมันคือไซส์ของเด็กผู้ชายนี่ออกมาโอ้โหเสียงก็ดังเวลาร้องทีก็บ้านแตกอะไรอย่างนี้แต่ว่าตอนที่ท้องมุกเนี่ยอยากทานนู่นทานนี่มากกว่าของเมฆนิดนึงก็เลยสร้างความวุ่นวายอยากกินบะหมี่อย่างเงี้ยต้องกินให้ได้เดี๋ยวอันนั้นมุกหรือว่าแม่อยากกินเพราะว่าลูกอยู่ในท้องใช่มันเป็นความผิดมุกแหละทั้งหมดเป็นเด็กที่แพ้ง่ายมากตอนเล็กๆเนี่ยประมาณเดือน2เดือนเนี่ยเดี๋ยวก็ผื่นแพ้หน้าเป็นแดงเป็นจ้ำจุดอะไรเงี้ยพอโตขึ้นมาอีกหน่อย 3-4 ขวบเหมือนจะเป็นภูมิแพ้ใช่บางทีก็ไปให้ออกซิเจนที่โรงพยาบาลต้องพ่นฉีดต้องดูแลเป็นหอบเขาบอกว่าคนที่เป็นโรคภูมิแพ้ตั้งแต่เด็กนะครับจะมีโรคติดตัวขึ้นมาด้วยนั่นก็คือสมาธิสั้นอีกด้วยความที่มันแพ้มันจะคันมันจะแบบอยู่นิ่งไม่ได้จะยุบยิงแล้วมันจะเป็นความเคยชินตั้งแต่เด็กโตขึ้นมาอีกเป็นสมาธิสั้นอีกคือมันเป็นคอมโบแล้วก็สมัยก่อนเขาบอกว่าผมอ่ะเป็นคนที่ไม่กินนมแม่ด้วยใช่ไม่รู้เป็นเพราะไม่กินนมแม่หรือเปล่าภูมิต้านทานเลยน้อยอันนี้มุกเดาถูกมุกอ่ะจะติดพ่อแล้วผมน่าจะติดแม่แหละเขาบอกว่าสมัยก่อนอ่ะพ่อรักลูกสาวมากเป็นปมทุกคนจะเป็นปมคือเหมือนประมาณว่าพ่ออ่ะจะสอนผมแบบเขี่ยวเข็นมากจะแบบจะดุจะแบบสอนเลขผมเงี้ยไม่รู้เรื่องแหละก็จะดุผมอะไรเงี้ยตอนที่พ่อบอกให้ผมไปสอนมุกผมก็จะใช้วิธีการเดียวกับที่พ่อผมสอนผมไม่รู้เรื่องอ่ะพ่อจะแบบอย่าไปว่าน้องอย่าไปดุน้องสิอะไรเงี้ยพ่อจะโอ้มุกมากผมก็เลยไปติดแม่แทนแล้วผมก็กลัวพ่อมากกว่าอะไรเงี้ยผมเนี่ยไม่ใช่อิโมชันแนลคือแบบเซนซิทีฟอะยกตัวอย่างงานพ่อเนี่ยโอ้ร้องไห้เสียงดังดังมากไม่ก็ร้องแค่วันนี้วันเดียวโถใช่แต่ก็รู้สึกแต่ก็ไม่รู้จะเอาอันไหนไงเพราะโดยปกติก็ใกล้เคียงกันแม่ก็เลยใช้อันนี้เป็นเกณฑ์ว่าใกล้เคียงกันไม่ใช่แล้วทานง่ายทั้งคู่นะแต่มุกเนี่ยจะเกลียดเรื่องรสชาติแม่ทำไมไม่รสนั้นไม่อร่อยอะไรไม่อร่อยแต่ในขณะที่เมฆอ่ะแม่อร่อยก็กินได้แต่เขาจะเกลียดเรื่องแม่ทำไมมื้อนี้ไม่มีหมูไม่มีผักอะไรอย่างเงี้ยต้องข้าวหมูคือมุกกับผมมันจะมีวิธีการเลือกกินที่ต่างกันคือน้องสาวผมจะเป็นคนที่จะกินก๋วยเตี๋ยวเรือต้องร้านนั้นจะกินข้าวผัดปูต้องร้านนี้อะไรเงี้ยแต่สำหรับผมร้านไหนก็ได้แต่ว่าผมจะชอบบ่นอย่างเช่นแบบบางวันก็จะมีแบบผัดแกงจืดผมบอกว่าไม่มีโปรตีนหน่อยหรอเนื้อไม่มีไข่ไม่มีแล้ววันต่อมาโอเคหมูสับหมูทอดกระเทียมมีไก่เอาแล้วไม่มีผักเลยหรออย่างเงี้ยคือแบบไม่ลงตัวเลยสักทีแต่ในความรู้สึกแม่นะก็ว่าเมฆกินง่ายกว่านิดนึงตอนนี้ก็ไม่มีใครถูกเลย
ผมผิดอีกแล้วเหรอ ถ้าตามความรู้สึกแม่ก็ต้องเป็นมุกดีกว่า ยกตัวอย่างตอนเด็กๆกลางคืนเขาไม่ยอมนอนเมฆในอายุแบบ2 ขวบอะไรเงี้ยปิดไฟแล้วแม่ก็บอกเคาะข้างๆเตียงเสียงดังเสียงอะไรลูกเมฆเขาจะแบบ กลัว แล้วก็นอนเลย จะทำให้ผมเป็นปมกลัวผีเลย เพราะมันไม่ถูกไม่ถูกนะคะ มุกเนี่ยพอแม่ปิดไฟปุ๊บเขาก็ไปเคาะข้างเตียงเขาก็ถามแม่กลัวไหมน่ากลัวทำเสียงนี้ด้วยนะน่ากลัวแม่ก็หลอกแม่กลับหรือบางทีแม่ปิดไฟแล้วแม่ลงมาข้างล่างพี่เมฆนอนอยู่ข้างบนเลยนิ่งแต่มุกเดินลงมาข้างล่างเดินมาหาแม่ที่ไหนไม่กลัวความมืดอะไรลงมาแบบ คือถ้าอยากได้อะไรอยากได้ก็คือต้องได้อะไรอย่างเงี้ย สมัยก่อนผมชอบเที่ยวแล้วแม่ผมมันจะชอบโทรมาโวยวายชอบโทรมาบ่นแบบทำไมไม่รีบกลับบ้านทำไมอย่างนี้อะไรเงี้ยแล้วผมก็จะเถียงอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่เคยได้กลับดีๆเลยจนครั้งหนึ่งผมลองเปลี่ยนวิธีการจากเถียงครับแม่โอ้ยไม่เป็นไรครับแม่ผมรักแม่มากเลยนะแล้วแม่ก็จะก็ได้งงอ่ะ แล้วผมก็รู้ละอ๋อถ้าเกิดว่าเราอ้อนแม่ตอนเรากลับบ้านดึกๆเนี่ยแม่จะไม่ดุเราได้ผลแต่ว่าพี่มุกตอบแบบนั้นเพราะว่าพี่เมฆจะชอบแบบกลับบ้านมาแล้วก็กอดอาม่ากอดแม่ว่ารักครับรักนะอะไรอย่างเงี้ยส่วนมุกมาก็สลบละหมดเลยคือมุกจะเป็นคนบ่นจริงๆจังแต่ผมจะเป็นคนแบบบ่นฟ้าบ่นฝนอะไรเงี้ยคือถ้ามันเป็นมุกที่นี่ทีวิจารณ์ตำหนิติเตียนอะไรเงี้ยเลยคือไม่ใช่แค่บ่นเฉยคือเขาเป็นมาตั้งแต่เล็กแล้วค่ะขอบคุณค่ะเวลาพี่เลี้ยงสระผมอะครั้งแรกสุดที่เขาร้องแบบร้องดังมากเลยเหมือนกับโดนตีมาเลยอะแล้วแม่วิ่งเข้าไปในห้องน้ำทำอะไรอะบอกหนูสระผมให้เขาไม่ยอมค่ะร้องเหมือนใครมาทำร้ายอะร้องแบบคือดังสุดเลยอะขอเล่าคือผมอะก็จะมีบ้างช่วงที่แบบไม่อาบน้ำนอนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่สำหรับมุกอะมันเป็นกิจวัตรประจำวันทำงานทุกคนงานหลักยังเป็นนักแสดงเป็นนางเอกทีนี้พอไม่ได้งานนะคือไม่ชอบเลยที่มันเป็นเอกฉันท์ในเรื่องใช่หรอคนนั้นคนนี้ชอบเยอะคิดว่าถ้าเกิดว่าถ้าเลือกเงี้ยก็คงต้องเลือกมุกเพราะว่าผมไม่เคยเล่าเรื่องคุยกับใครคบกับใครเรื่องความรักให้แม่ฟังมาประมาณแบบ4 ปีแล้วปีที่4แม่ก็ปรึกษาผมบอกว่าทำไมพี่เมฆถึงไม่พูดเรื่องความรักกับแม่เลยหรือเขาชอบผู้ชายแม่ไม่เคยรับรู้เรื่องอะไรแม่ไม่เคยรู้เรื่องแม่มุกอะแม่ก็รู้มาตลอดเล่าตลอดใช่มุกก็เลยรู้ง่ายพอใครชกมุกที่สุดในช่องไหนถ้ามุกอกหักอ่ะมันรู้เลยครับมันชัดเจนมากมันชัดเจนเขาเสียใจหรืออะไรหน้าเขาแสดงออกโอ้โหเศร้าอ่ะแล้วเป็นแบบเอกฉันท์แต่ละเรื่องพี่มุกต้องขอเงินแม่บ่อยเพราะว่าแม่เก็บหมดแล้วมุกค่อยมาขอรายเดือนเขาค่ะมันเป็นระบบที่ประหลาดมากเลยมุกก็รู้สึกอยากจะปฏิวัติระบบนี้นะส่วนของเมฆเนี่ยเขาเก็บเองเขาก็เลยไม่ได้มาขอแม่เท่าไหร่อะไรไม่ได้รบกวนแต่อันนี้คือแม่เก็บมุกก็จะบอกว่าแม่ลูกเงินหมดแล้วโอนให้หน่อยอะไรเงี้ยแม่ก็จะโอนว่า10,000อะไรเงี้ยลูกรายเดือนได้10,000ที่ลูกก็ทำงานอย่างหนักไม่แต่แม่ช่วยลงทุนให้ลูกไงซื้อคอนโดซื้ออะไรต่ออะไรค่ะใช่ก็ถูกเลยว่ามุกจำได้คุ้นๆว่ามุกถูบ้านพี่เมฆล้างจานใช่ซึ่งแบ่งหน้าที่กันสำหรับมุกถูบ้านง่ายกว่ามากถูไม่สะอาดเขาก็ไม่รู้แต่ล้างจานเนี่ยมันต้องสะอาดนะรู้สึกบ้านเราอะไรก็ไม่รู้ต้องเอียดด้วยเอียดหรือว่าเป็นเบรกเอียดเมฆคุณล้างจานได้ดีเลยนะคะคุ
ปูให้สะอาด บางทีก็ตกลงกับมุกว่าแบบวันเนี้ยมุกต้องล้างนะเมื่อวานพี่ล้างไปแล้วมุกบอกเออได้ตอนประมาณแบบเที่ยงคืนตี 1 ตี 2เนี่ยผมไปดูตรงซิงค์อีจานยังไม่ได้ล้างคือแบบผมฝังใจมากว่าอ๋อคือมุกอ่ะเป็นพวกที่ไม่มีวันทำงานบ้านเด็ดขาด สมัยก่อนผมเป็นคนที่ไม่เคยมีความรักกับครอบครัวเลยแล้วผมรู้สึกว่ามันไม่เวิร์ก แล้วผมเคยมีแฟนคนหนึ่งแล้วแฟนผมอายุมากกว่าอะไรเงี้ยมุกรู้ข่าวมุกก็จะไปเล่าให้แม่ฟังแม่ก็จะแบบจะดีเหรอแล้วแบบไปแอบไปคุยกันเลยคือทุกครั้งที่ผมกลับบ้านมาผมก็รู้สึกอึดอัดว่าแบบเฮ้ย เราไม่ได้ เพราะว่าเล่าทุกครั้งทุกคนก็จะแบบอ๋อเหรอตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาผมก็จะรู้สึกแบบเข้าใจแล้วเราจะไม่เล่าให้เขาฟังเมื่อไม่เล่าเราก็จะไม่อึดอัดกลายเป็นว่าเราเป็นคนที่ชอบเก็บความลับของตัวเองมากๆคือไม่ค่อยมีคนรู้เรื่องของผมในบ้านเท่าไหร่อะไรอย่างนี้สำหรับแม่แล้วอะที่มีความรู้สึกก็เหมือนก็คือแบบมันก็ค่อนข้างจะแบบว่าสู้งานแต่ไม่ใช่ว่าแม่ไม่สู้นะเพราะว่ามันพิสูจน์กันไม่ได้ตอนเนี้ยบางเดือนเนี่ยแบบไม่ได้หยุดเลยมีวันหยุดอยู่2 วันก็เหมือนคุณแม่ตอนสาวๆอะเสาร์อาทิตย์ก็เอางานกลับมาทำบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าในส่วนนี้นะที่ว่าขาย เพราะว่าหน้าตาเนี่ยมันก็ยังบอกไม่ได้ว่าผสมกันคล้ายๆกัน เย้สรุปเลยนะคะ วันนี้เราได้ผู้ชนะค่ะก็คือมุกเองอะไรวะชวนเขามาเข้าวีแล้วเราชนะเองเพราะฉะนั้นวันนี้พี่เมย์จะต้องเลี้ยงข้าวพวกเราทั้ง3 คน โอเค สั่งมาแต่ขอราคาแบบอย่าเบาได้ปะ ได้อยู่ หรือเราคิดเองได้ปะ มันจะดีเกินไปหรือเปล่า ได้ มันโภชนาการมันจะดีเกินไปไม่มีผักเลยเหรอ โอเคใครนะครับที่มาดูคลิปนี้นะครับและชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกด subscribe นะครับกดกระดิ่งด้วย นะคะ ก็ถ้าอยากให้ผมหรือแม่มาแจมในคลิปของมุกอีกหรือว่าอยากให้ศิลปินคนอื่นคนไหนมาแจมในคลิปของมุกเนี่ยก็พิมพ์เมนไว้ เมนมาได้เลยนะคะบางทีเราก็นึกไม่ออกเราจะทำอะไรดีช่องใหม่ยังไม่ค่อยรู้ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ บ๊ายบายค่ะ